ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับผมนายบิจิการ์โลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะกลับมาที่โปรแกรม HDC Pro เวอร์ชัน4กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะสอนทิปการเปลี่ยนชื่อไฟล์ภาพพร้อมกันหลายๆไฟล์นะครับซึ่งจะมีการตั้งค่าที่ดีกว่าการที่เราจะคอนโทรล A แล้วเปลี่ยนชื่อภาพพร้อมๆกันนะครับซึ่งแบบนั้นจะเป็นมีวงเล็บด้วยใช่ไหมครับซึ่งแบบนี้เราจะตั้งค่าได้สะดวกกว่าครับเราก็มาดูวิธีกันเลยนะครับให้เราเข้ามาที่ภาพก่อนนะครับเลือกเมนเจอร์นะครับกดคอนโทรล A เพื่อเลือกภาพทั้งหมดแล้วมาที่แบบนะครับแล้วมาที่ Rename นะครับจากนั้นก็จะมีตัวตั้งค่าให้นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวนี้จะหมายถึงหน่วยนะครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับ Current Name นี่หมายถึงชื่อปัจจุบันนะครับแล้วคืออันนี้คือชื่อใหม่อันนี้เป็นรหัสขึ้นต้นด้วยชื่อนะครับซึ่งผมจะตั้งเป็น G3 เป็น G2T นะครับเห็นครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับตรงนี้ก็คือหน่วยการเรียงลำดับภาพนะครับซึ่งผมจะใช้แค่2หน่วยนะครับเนื่องจากภาพมีทั้งหมด90ภาพนะครับสำหรับอัลบั้มนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งหมายเลขหน้านะครับว่าจะให้เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับหมายถึงหมายเลขไฟล์ภาพนะครับเช่นเริ่มที่5อะไรอย่างนี้นะครับแล้วผมก็ตั้งไว้ที่1นะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับตั้งแค่นี้จริงๆตัวนี้เราก็จะเล่นเทคนิคอื่นอีกเช่นเราต่อรหัสหลังได้ด้วยเช่นกันนะครับตอนนี้เราไว้เท่านี้นะครับแล้วก็กด start ได้เลยนะครับโปรแกรมก็จะทำการเซฟภาพนะครับหมายถึงเปลี่ยนชื่อภาพนะครับให้เราในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับภาพเราจะเปลี่ยนชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับครับก็เป็นการจบทริปสั้นๆง่ายอีกแล้วครับสำหรับผมก็อาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะครับเพราะว่าก็ช่วงนี้ทำงานหนักก็เบลอๆไปบ้างนะครับ